หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมกรีกที่ยังคงยืนหยัดผ่านกาลเวลานับพันปีมาจนถึงปัจจุบันก็คือวิหารต่างๆที่ชาวกรีกโบราณสร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าที่เคารพนับถือซึ่งบรรดาวิหารที่เรานำเสนอกันในคลิปนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาลหรือมีอายุเกือบ 2,500 ปีกระจายตัวอยู่ตามประเทศต่างๆที่เคยเป็นนครรัฐดั้งเดิมในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลเอเจียนคาบเกี่ยวระหว่างยุโรปกับเอเชียอับดุล ในทูบขอพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปศึกษาภูมิปัญญาของชาวเฮเลนิกหรือชาวกรีกโบราณกับ8สุดยอดวิหารบูชาเทพเจ้ากรีกโบราณกันครับสนับสนุนโดยสถาบันมารุโชติโรงเรียนสอนการอาชีพเฉพาะทางอาชีพเรือสำราญและการโรงแรมเพียงคุณมุ่งมั่นเราพร้อมผลักดันสนใจติดต่อ0971597447 1. วิหารพาร์เธนอนวิหารหินอ่อนที่มีความสมบูรณ์และสวยงามที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเอเธนประเทศกรีซซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนครรัฐเอเธนส์ของกรีกมาตั้งแต่โบราณที่นี่เน้นความเรียบง่ายแต่ดูสง่างามมั่นคงแข็งแรงด้วยเสาแบบดอริกโครงสร้างที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันเป็นการสร้างขึ้นครั้งที่ 3 บนพื้นที่เดิมในช่วง 447 ปีถึง 432 ปีก่อนคริสตกาลเราสามารถมองเห็นวิหารพาร์เธนอนได้ในระยะไกลโดยเพราะตั้งอยู่บนเนินอะโครโพลิสซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดของกรุงเอเธนส์วิหารแห่งนี้สร้างเพื่อถวายเทพีอาเธนาซึ่งเป็นเทพแห่งปัญญาสงครามและยุทธศาสตร์การรบปัจจุบันวิหารพาร์เธนอนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกมีการบูรณะและโปรโมทครั้งใหญ่ในปี 2004 เมื่อครั้งที่กรีซเป็นเจ้าภาพแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2. วิหารเอเร็กเทียนอีกหนึ่งวิหารบนเนินอะโครโพลิสที่ตั้งอยู่ใกล้กับวิหารพาร์เธนอนเอกลักษณ์อันโดดเด่นที่ทำให้ที่นี่เป็นที่จดจำคือบริเวณระเบียงที่ใช้รูปปั้นของหญิงสาวพรหมจรรย์แทนเสา6 ต้นสร้างขึ้นหลังวิหารพาร์เธนอนไม่นานนักคือราว 421 ถึง 405 ปีก่อนคริสตกาลในขณะที่การก่อสร้างตัวอาคารก็ไม่สมมาตรเหมือนกับสถาปัตยกรรมกรีกอื่นๆเพราะสร้างอยู่บนเนินเขาที่พื้นมีความสูงไม่เท่ากันและอาจจะเป็นมากกว่าวิหารบูชาเทพเจ้าเพราะมีห้องโถงขนาดใหญ่อยู่ด้านใน 3. วิหารโอลิมเปียนซุสเดิมที่นี่เป็นวิหารขนาดใหญ่ที่มีเสาถึง104ต้นแต่ปัจจุบันหลงเหลือเพียง15ต้นเท่านั้นแต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้จินตนาการได้ถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตและเห็นถึงจุดเด่นที่สำคัญคือเสาในสไตล์โครินเทียนอันงดงามวิหารสำหรับบูชาซุสนี้เริ่มสร้างมาตั้งแต่ราว560ปีก่อนคริสตกาลแต่มาแล้วเสร็จเอาในศตวรรษที่2ในยุคที่โรมันเข้าปกครองพื้นที่ซุสเป็นราชาแห่งเทพแห่งท้องฟ้าสายฟ้าและความยุติธรรมผู้ปกครองเขาโอลิมปัสวิหารนี้ตั้งอยู่ในเมืองโอลิมเปียเมืองโบราณที่เป็นต้นกำเนิดของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเพื่อบูชาเทพเจ้าและที่เมืองโอลิมเปียนี้ยังเคยมีเทวรูปของซุสขนาดใหญ่สูงถึง12 เมตร1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณแต่ถูกทำลายไปแล้วในปัจจุบัน 4. วิหารเฮอร์เฟตัสสร้างขึ้นเพื่อบูชาเฮอร์เฟตัสเทพแห่งไฟโลหะและการช่างเป็นบุตรของซุสและเทพีอโฟโรไดต์มีสัญลักษณ์ประจำตัวเป็นขวานค้อนและไฟวิหารนี้สร้างตั้งแต่เมื่อราว450ปีก่อนคริสตกาลแต่ยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์เหมาะแก่การศึกษาสถาปัตยกรรมสไตล์กรีกโบราณเพราะได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างต่อเนื่องในช่วงศตวรรษที่ 7-19 ที่นี่เคยใช้เป็นโบสถ์สำหรับนิกายกรีกออร์โธดอกซ์และพิพิธภัณฑ์ตั้งอยู่บนทำเลที่สำคัญคือในเขตเมืองโบราณของกรีกหรือ Ancient Agora of Athens มีลานสำหรับให้ชาวเมืองมาพบปะสังสรรค์ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันตลอดจนเป็นตลาดแลกเปลี่ยนสินค้า 5. วิหารโพไซดอนสร้างอยู่บนยอดเขาริมฝั่งทะเลเอเจียนแหลมซูเนียนประเทศกรีซทางตอนใต้ของกรุงเอเธนราว80กิโลเมตรโครงสร้างของวิหารที่สูงถึง6 เมตรประกอบไปด้วยเสาหินอ่อนถึง42ต้นที่เห็นกันทุกวันนี้สร้างขึ้นเมื่อราว440ปีก่อนคริสตกาลเพื่อบูชาโพไซดอนเทพแห่งท้องทะเลเชื่อกันว่าบริเวณนี้เป็นจุดที่ชาวกรีกโบราณนิยมมาทำพิธีบูชาเทพแห่งพื้นน้ำที่มีตรีศูนย์เป็นอาวุธคู่กายตั้งแต่เมื่อราวศตวรรษที่11ก่อนคริสตกาล
เพราะชาวกรีกโบราณเป็นนักเดินเรือจึงต้องสวดอ้อนวอนเพื่อให้ปลอดภัยในการเดินทางและยังใช้เป็นจุดสังเกตที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกลว่าใกล้ถึงฝั่งแล้วหรือยังปัจจุบันที่นี่เป็นวิหารริมทะเลที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากนิยมมาชมทิวทัศน์ของอ่าวซาโรนิกและพระอาทิตย์ตกดิน 6. วิหารอพอลโลเอพิคิวริอุสวิหารอพอลโลเอพิคิวริอุสตั้งอยู่ในแหล่งโบราณคดีบาสเซเป็นวิหารที่ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกสร้างขึ้นในช่วง 450 ปีถึง 400 ปีก่อนคริสตกาลอยู่บนทางลาดของเนินเขาซึ่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,131 เมตรเป็นสถาปัตยกรรมกรีกสไตล์คลาสสิกที่มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มีหัวเสากรีกโบราณครบทั้ง 3 แบบได้แก่ดอริกไอโอนิกและโครินเทียนในที่เดียวเคยถูกทิ้งร้างไปเกือบ 1,700 ปีก่อนที่จะมีการค้นพบในช่วงศตวรรษที่ 18 วิหารนี้สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพอพอลโลที่นอกจากจะเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์และแสงสว่างแล้วยังมากไปด้วยความรู้ความสามารถทั้งด้านดนตรีกวีศิลปะธนูและการแพทย์ 7. วิหารอาร์เทมิสอาณาจักรกรีกโบราณยังขยายอิทธิพลข้ามทะเลเอเจียนไปยังประเทศตุรกีในปัจจุบันโดยวิหารอาร์เทมิสที่เมืองเซลซุกนี้ยังนับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณที่มันมีการทำแบบจำลองขึ้นมาจากซากปรักหักพังที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบันก็เผยให้เห็นความอลังการของวิหารสูง 18.2 เมตรที่ประกอบไปด้วยเสา 127 ต้นสร้างขึ้นเพื่อบูชาอาร์เทมิสเทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์มีอาวุธประจำกายเป็นคันธนูและมีด้วยกันหลายตัวตนหรือหลายปางอาร์เทมิสยังมีคู่แฝดคือเทพอพอลโลและทั้งคู่เป็นบุตรแห่งซุสที่เกิดกับพระนางเลโธเทพีแห่งความเป็นแม่วิหารอาร์เทมิสยังมีอีกชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวิหารไดอาน่าตั้งอยู่ในเขตเมืองโบราณเอเฟซัสซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของวิหารนี้มีการสร้างและบูรณะขึ้นมาใหม่หลายต่อหลายครั้งจากครั้งแรกเมื่อ700ปีก่อนคริสตกาลจบจนคริสตศักราช262ที่ถือเป็นการทำลายล้างครั้งสุดท้ายเพราะอิทธิพลของคริสตศาสนาและมีการนำเอาเสาหินและหินอ่อนจากที่นี่ไปสร้างวิหารฮาเกียโซเฟียในคอนสแตนติโนเปิลหรืออิสตันบูลในปัจจุบัน 8. วิหารแห่งที่2ของเฮราวิหารนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเพสตัมทางตอนใต้ของอิตาลีเป็นเมืองโบราณที่เคยรุ่งเรืองทั้งในสมัยกรีกและโรมันโดยวิหารแห่งที่2ของเฮรานี้มีอายุนับย้อนหลังไปได้ไกลถึง470ถึง460ปีก่อนคริสตกาลโครงสร้างหลักประกอบไปด้วยเสาโรมันสไตล์ดอริก6ต้นในด้านกว้างและในอีก14ต้นในแนวยาวอยู่ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์กว่าวิหารแห่งที่1ที่สร้างเสร็จก่อนและตั้งอยู่ไม่ไกลกันสำหรับเทพีเฮราที่ชาวกรีกโบราณบูชานับเป็นราชินีแห่งเทพทั้งมวลเป็นสัญลักษณ์แห่งหญิงสาวการแต่งงานและครอบครัวทรงเป็นทั้งพี่สาวและภรรยาของซูสสถาปัตยกรรมสไตล์กรีกโบราณนี้กลับมาได้รับความนิยมอีกครั้งในช่วงศตวรรษที่18และส่งอิทธิพลไปยังการก่อสร้างในยุคนีโอคลาสสิกเราจึงสามารถพบเห็นสถาปัตยกรรมที่มีกลิ่นอายของกรีกโบราณในอาคารยุคหลังๆที่ปรากฏให้เห็นกันทั่วไปในปัจจุบันครับ